สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นพี่เรือไม้นะครับดึงโป๊ะหนักๆนะครับจำนวน4โป๊ะเลยนะครับจะผ่านใต้สะพานป่าโมกไปนะครับผมนะครับโป๊ะหนักๆนะครับจำนวน4โป๊ะนะครับวันนี้นะฮะจำนวน4โป๊ะเลยนะครับ
หนักๆแน่นๆเลยนะครับผมใหญ่ๆยาวๆหนักๆแน่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบบทเพลงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องเลยโยงเจ้าพระยาด้วยนะครับสวัสดีครับ